สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับฮัลโหลผักบุ้งชาแนลนะคะวันนี้เราจะมาพาดูทะเลที่หาดจอมเทียนกันนะคะสวยมากเลยค่ะเย็นสบายร่มรื่นมากแล้วก็แบบมีคนมาเล่นน้ำเยอะมากแล้วเขาก็กางร่มวันนี้ช่วงเวลาตอนเที่ยงนะคะตอนนี้เราแค่มาชมอยู่เพราะตอนนี้มันแดดร้อนเดี๋ยวว่ายน้ำเดี๋ยวไหม้ค่ะเดี๋ยวถ้าตอนเย็นเราจะมาเล่นน้ำกันค่ะสวยมากเราจะพักนิ่ง